วัยมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเมนูสำหรับน้องหัววัยนะคะคือเต้าหู้ทรงเครื่องค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาทราบถึงส่วนผสมของเต้าหู้ทรงเครื่องผัดขาวว่ามีอะไรบ้างน้ำสต๊อกเห็ดหอมแครอทข้าวโพดแป้งข้าวโพดหมูสับข้าวโพดอ่อนซอสหอยซอสปรุงรสหอมซอยน้ำตาลและพริกป่นค่ะเต้าหู้ทรงเครื่องเรามาทอดเต้าหู้ก่อนค่ะเต้าหู้ที่เราหั่นเป็นชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะมาคลุกเคล้ากับแป้งข้าวโพดนะคะหรือว่าใครคนไหนที่ชอบแป้งสาลีก็สามารถนำมาทดแทนกันได้นะคะตามพอใจค่ะพอน้ำมันร้อนได้ที่นะคะก็นำเต้าหู้ลงไปทอดเลยนะคะลงทอดใช้ไฟปานกลางนะคะในการทอดเพื่อความสวยงามในการทอดเต้าหู้นะคะเราจะทอดให้สีเหลืองทองนะคะทอดให้เป็นสีเหลืองทองนะคะเต้าหู้ได้สีสวยๆค่ะนะคะในการทำน้ำราดใส่น้ำมันให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะคะแล้วก็จะใส่กระเทียมที่เราสับเตรียมไว้นะคะเสร็จแล้วนะคะผัดกระเทียมให้มีกลิ่นหอมนะคะต่อไปตามด้วยเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมเนี่ยค่ะจะใช้เห็ดหอมแห้งนะคะแล้วมาแช่น้ำให้นิ่มนะคะแล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นก่อนนะคะตามด้วยสับค่ะใส่แครอทค่ะข้าวโพดหวานค่ะแล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนนะคะแล้วเขาในการปรุงรสค่ะปรุงรสเราจะใส่นะคะใส่ซอสหมูค่ะใส่ซอสหมู2 ช้อนนะคะแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะคะซอสปรุงรสตามด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะคะน้ำตาลและพริกไทยป่นค่ะพอเสร็จแล้วคลุกเคล้าเข้ากันอีกรอบนะคะต่อไปนะคะพอคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วนะคะเติมน้ำสต๊อกลงไปนะคะเติมน้ำสต๊อกลงไปถ้าหากใครไม่มีน้ำสต๊อกสามารถใช้น้ำเปล่าแทนได้นะคะแทนได้เช่นกันค่ะสุดท้ายรอให้เครื่องปรุงทุกอย่างสุกนะคะเมื่อเราทำน้ำราดเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมาตักใส่กับเต้าหู้ที่เราได้ทอดเตรียมไว้นะคะตักใส่เรื่อยนะคะขั้นตอนสุดท้ายคือโรยต้นหอมค่ะต้นหอมที่เราซอยไว้นะคะค่ะเรียบร้อยค่ะเต้าหู้ทรงเครื่องของเรานะคะใช้ทานกับข้าวสวยนะคะข้าวสวยของเรานะคะทานกับข้าวสวยเป็นกับได้นะคะพร้อมกับผลไม้ที่น่ารับประทานนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะแนะนำเมนูเต้าหู้ทรงเครื่องถ้าผู้ปกครองท่านใดสนใจก็สามารถนำเมนูนี้ไปทำได้นะคะเพราะเป็นเมนูที่ง่ายนะคะและก็หาวัตถุดิบในท้องถิ่นเราได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ